บนโซเชียลแชร์ความรู้ที่ว่าการโดนไฟช็อตเบาๆช่วยเพิ่มทักษะทางคณิตศาสตร์ให้คุณได้ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอายุรแพทย์ระบบประสาทและสมองสถาบันประสาทวิทยาครับไฟช็อตเบาๆแล้วจะเก่งคณิตมากขึ้นจริงไหมครับอันนี้ไม่น่าจะจริงนะครับจริงๆเรามีวิธีที่จะเพิ่มความจำทางด้านคณิตศาสตร์ที่ดีและก็ปลอดภัยกว่าการโดนไฟฟ้าช็อตเช่นการเรียนรู้การทำโจทย์บ่อยๆแต่การใช้ไฟฟ้าช็อตเพื่อกระตุ้นสมองนั้นมีจริงนะครับเช่นคนไข้กลุ่มจิตเวชที่มีภาวะซึมเศร้ามากๆที่ให้ยาและไม่ตอบสนองพวกนี้จะใช้ไฟฟ้ากระตุ้นไม่อันตรายเหรอครับจะมีการให้ยาสลบคนไข้ให้นอนหลับไปเพราะว่าเวลาโดนไฟช็อตเนี่ยจะเกิดความกลัวและก็ความเจ็บปวดได้จะไม่ได้ใช้เหมือนไฟฟ้าบ้านก็จะปล่อยไฟในปริมาณที่เหมาะสมระยะเวลาไม่นานเกินไปอาจจะไม่เกิน1 นาทีโดยจะอยู่ในความควบคุมของแพทย์รักษาด้วยการช็อตไฟฟ้าจะเกิดอะไรขึ้นครับพอกระตุ้นเนี่ยก็จะทำให้คนไข้มีอาการชักพวกนี้มันเหมือนกับเวลาที่เรารีเซ็ตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายก็คือกดรีเซ็ต1 ทีเพื่อที่จะให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติเหมือนกับอุปกรณ์เพิ่งออกจากโรงงานในคนไข้กลุ่มที่ซึมเศร้ามากๆเมื่อทำการกระตุ้นเนี่ยอาจจะต้องทำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์แล้วอาจต่อเนื่อง 1-2 เดือนจนคนไข้อาการดีขึ้นว่าแต่ว่าถ้าจะให้สมองเก่งคณิตศาสตร์มากขึ้นต้องทำยังไงครับสมองที่ทำหน้าที่คำนวณโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์นี่ก็จะเป็นสมองข้างเด่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมองข้างซ้ายจะทำหน้าที่ในเรื่องของภาษาและการคำนวณซึ่งสมองจะไม่ได้ทำงานแค่ตำแหน่งเดียวทำโจทย์ได้เนี่ยนอกจากเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจส่วนหนึ่งเราก็จะใช้ความจำด้วยก็ควรจะต้องมีการฝึกทำโจทย์เรื่อยๆเราก็จะสามารถเรียกความจำความเข้าใจในการแก้ปัญหาโจทย์นี้ได้เร็วยิ่งขึ้นนอกจากฝึกแล้วก็ต้องดูแลรักษาด้วยถ้าสมองข้างนั้นเนี่ยเราใช้เป็นสมองข้างหลักเช่นเป็นครูคณิตศาสตร์เป็นนักคณิตศาสตร์ก็จะต้องพึงระวังรักษาสมองจริงๆเราก็ต้องระวังรักษาสมองทุกส่วนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะต้องดูแลข้างนั้นเนี่ยให้มากเป็นพิเศษแต่เราจะดูแลสมองเฉพาะข้างนั้นได้ยังไงครับในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่สามารถระวังไม่เอาข้างขวาลงไม่เอาข้างซ้ายลงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุอันนั้นอาจจะทำไม่ได้แต่ว่าอาจจะพอป้องกันได้ด้วยการใส่หมวกนิรภัยคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อลดอัตราหรือโอกาสที่จะเกิดการกระแทกป้องกันภายนอกแล้วอย่าลืมดูเหตุภายในก็คือลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองการควบคุมเรื่องของเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงลดหรือเลิกการสูบบุหรี่อยากบำรุงสมองต้องกินอะไรครับจริงก็คือกินอาหารให้ครบ5 หมู่กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพออันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะสมองอย่างเดียวครับคงไม่มีอาหารอะไรที่ควรต้องกินพิเศษเพื่อที่จะบำรุงสมองอย่างเดียวยกเว้นในเด็กเล็กๆซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้รับจากนมแม่อยู่แล้วดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับไฟช็อตแล้วจะทำให้ทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้ดีขึ้นอันนี้ไม่จริงนะครับไม่ควรแชร์ต่อทักษะคือสิ่งที่ฝึกฝนได้การได้มานั้นง่ายแค่เพียรพยายามครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมตรวจสอบกันนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์